สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนันชิดาเถนว่อง วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านทานอาหารประเภทไฟน์ไดนิ่งภายใต้แนวคิดยกระดับเมนูอาหารโลคอลสู่ไฟน์ไดนิ่งโดยนำวัตถุดิบอาหารท้องถิ่นมาออกแบบเป็นรายการอาหารค่ะ อาหารประเภทไฟน์ไดนิ่งคือร้านอาหารภัตตาคารที่เพียบพร้อมทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลิศรสถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีรวมไปถึงการบริการที่ดีเยี่ยมสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทำให้รู้สึกถึงความพิเศษที่ไม่สามารถสัมผัสได้กับร้านอาหารทั่วไปซึ่งปัจจุบันร้านอาหารไฟน์ไดนิ่งเริ่มเป็นที่นิยมและแพร่หลายกันในประเทศไทยค่ะวิธีการจัดโต๊ะอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งเป็นแบบทางการเหมาะสำหรับการดินเนอร์หลักการจัดโต๊ะอาหารแบบนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนจานและการใช้อุปกรณ์บนโต๊ะอาหารเพิ่มมากขึ้นอยู่กับแต่ละคอร์สของอาหารซึ่งให้เริ่มต้นจัดเตรียมด้วยการวางจานอาหารไว้ตรงกลางตามด้วยแผ่นรองจานจากนั้นวางจานเล็กสุดท้ายนำผ้าเช็ดปากพับทับไว้ตรงกลางและถ้วยซุปที่การจัดวางอุปกรณ์บนโต๊ะอาหาร 1. อุปกรณ์บนโต๊ะอาหารจะถูกจัดวางตามลำดับการใช้งานโดยจะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ด้านนอกสุดมาจนถึงด้านในสุด 2. การวางจานอาหารลงตรงกลางบนที่รองอาหารจากนั้นก็นำจานสลัดซ้อนไปบนจานหลัก 3. ทางด้านขวาจะมีการวางมีดอาหารซ่อมอาหารช้อนซุปโดยการวางเรียงจากซ้ายไปขวา 4. ทางด้านซ้ายจะมีการวางซ่อมอาหารซ่อมสลัดโดยการวางเรียงจากขวาไปซ้ายพร้อมทางเว้นช่องว่างพอประมาณจากนั้นให้พับผ้าสำหรับเช็ดปากเป็นสามเหลี่ยมแล้วนำมาวางทางด้านซ้ายมือ 5. ทางด้านบนขวาวางแก้วน้ำแก้วไวน์แดงตามลำดับโดยวางเฉียงประมาณ45องศา 6. วางป้ายชื่อเพื่อการกำหนดบุคคลที่นั่งในมื้ออาหารการเสิร์ฟอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งจะเสิร์ฟทางด้านซ้ายและถอนอุปกรณ์ออกจากทางด้านขวาเดินวนทวนเข็มนาฬิกาและจะเสิร์ฟผู้หญิงก่อนผู้ชายอยู่เสมอส่วนลำดับขั้นตอนจะเริ่มจากอาหารเบาไปหนักจากนั้นจบด้วยของหวานและชาหรือกาแฟยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คาร์บอนชายด้วยรองรายการอาหารแบบเซตเมนู5คอร์ส Elevating Local Cuisine to Fine Dining เซตเมนูอาหารประกอบไปด้วย Cool Appetizer ซุป Warm Appetizer Main Course และตบท้ายด้วย Dessert ราคาคอร์สอยู่ที่ 1,590 บาทต่อคนค่ะเมนูที่ 1 S&M Shame and Mint ก๋วยเตี๋ยวหลอดสอดไส้กุ้งเป็นอาหารพื้นบ้านเรียกน้ำย่อย Cool Appetizer มีลักษณะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่มีส่วนผสมของกุ้งเต้าหู้แข็งใบสะระแหน่มะเฟืองสอดไส้อยู่ด้านในโดยนำวัตถุดิบพื้นบ้านที่หาได้ตามพื้นบ้านทั่วไปมาปรับปรุงแต่งเป็นอาหารที่มีรสชาติที่กลมกล่อมและเข้ากันได้ดีโดยการจัดวางเมนูเริ่มจากการวางจานดินเนอร์เพลทหลักไว้ตรงกลาง1ใบนำผักกาดหอมวางรองบนจานตกแต่งให้สวยงามตามด้วยตัวของก๋วยเตี๋ยวหลอดวางอยู่กึ่งกลางของจานและราดน้ำสต๊อกลงบนอาหารให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นรูปแบบภาชนะที่ใช้เลือกใช้ภาชนะใส่ตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยจานดินเนอร์เพลทขนาด 10-12 นิ้วและทางด้านขวาและด้านซ้ายมีการจัดวางช้อนกับซ่อมที่ใช้รับประทานอาหารค่ะเมนูที่ 2 Pumpkin Duffy Soup ซุปไข่เป็ดฟักทองฟักทองเป็นพืชที่ได้รับความนิยมมากในภาคเหนือฟักทองสามารถนำมาใช้เป็นอาหารได้โดยสามารถนำมาประกอบอาหารได้ทั้งคาวและหวานจึงเลือกนำฟักทองมาเป็นตัวซุปผสมคู่กับน้ำสต๊อกที่ผ่านกระบวนการเคี่ยวมาเป็นอย่างดีทานคู่กับไข่แดงเป็ดและไข่ขาวตีฟูก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมและได้กลิ่นหอมของตัวเห็ดที่โรยอยู่บนหน้าซุปโดยการจัดวางเมนูเริ่มจากการวางจานอาหารดินเนอร์เพลทไว้ตรงกลาง1ใบพร้อมกับวางถ้วยซุปเพลทอยู่บนกลางจานอาหารในตัวของซุปจะเป็นฟักทองผสมกับน้ำสต๊อกด้านบนของตัวซุปออนท็อปด้วยไข่แดงของไข่เป็ดบริเวณรอบๆไข่แดงจะเป็นไข่ขาวที่ตีฟูหลังจากนั้นน้ำเห็ดหอมที่หั่นเอาไว้มาโรยหน้าซุปตกแต่งเพื่อความสวยงามรูปแบบภาชนะที่ใช้เลือกใช้ภาชนะใส่ตัวซุปไข่เป็ดฟักทองด้วยถ้วยซุปเพลทและใช้จานดินเนอร์เพลทรองจานของตัวซุปในส่วนด้านข้างจะมีช้อนสำหรับการรับประทานซุปอยู่ทางด้านขวามือเมนูที่ 3 Fried Fish with Nuggets ปลานิลทอดกับผักทอดชุบแป้งทอดปลานิลเป็นปลาน้ำจืดที่คนไทยบริโภคมากที่สุดในปัจจุบันจึงนำปลานิลมาปรุงแต่งอาหารทานคู่กับผักพื้นบ้านชุบแป้งทอดได้แก่ผักหวานบ้านเห็ดนางฟ้าดอกอัญชันหัวหอมใหญ่และทานคู่กับน้ำจิ้ม3รสที่มีรสชาติหวานเค็มถ้าหากบีบมะนาวเพิ่มเข้าไปก็จะได้รสชาติเปรี้ยวมากขึ้นจะตัดกับรสชาติที่ทานก่อนหน้านี้โดยรวมแล้วจะได้รับรสชาติ2แบบอย่างกลมกล่อมเสิร์ฟคู่กับน้ำมิกพันซึ่งน้ำมิกพันจะมีรสชาติเปรี้ยวนำหวานปลายจะให้ความรู้สึกสดชื่นและกลมกล่อมดับกระหายได้เป็นอย่างดีทำให้ตัดกับรสชาติเลี่ยนของปลากับผักชุบแป้งทอดได้โดยการจัดวางเมนู
เริ่มจากการวางจานดินเนอร์เพลทไว้ตรงกลาง1 ใบนำปลานิลที่ทอดแล้ววางลงบนจานส่วนทางด้านซ้ายจะวางผักชุบแป้งทอดตามด้วยวางมะนาวผ่าครึ่งซีกบางวางไว้นาบกับปลานิลทอดทางฝั่งด้านซ้ายหลังจากนั้นราดน้ำจิ้มสามรสลงบนจานในส่วนทางด้านขวามือเยื้องไปทางช้อนวางจะวางแก้วน้ำแบบสลิงเอาไว้รูปแบบภาชนะที่ใช้เลือกใช้ภาชนะด้วยจานฟิตเพลทขนาด9 นิ้ววางไว้ตรงกึ่งกลางโดยด้านข้างฝั่งขวาจะวางมีดฟิชไนฟ์เอาไว้และภาชนะของตัวแก้วน้ำจะใช้เป็นแก้วสลิงค่ะเมนูที่4เบอร์เกอร์ทูโทนเป็นอาหารพื้นบ้านจานหลักเนื้อวัวและเนื้อแกะเป็นเนื้อที่ให้พลังงานและสารอาหารเป็นจำนวนมากทางเราจึงนำเนื้อวัวบดและเนื้อแกะบดมาผสมรวมกันให้เป็นเนื้อเบอร์เกอร์ทานคู่กับข้าวเหนียวดำราดน้ำซอสด้วยน้ำซอสจิ้มแจ่วนอกจากนี้ในตัวเบอร์เกอร์ก็ยังมีผักที่ชื่อว่าผักแพรวผักแพรวมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรใช้ต้านสารก่อมะเร็งทางเราได้นำยอดต้นผักแพรวใส่ไปในเบอร์เกอร์เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมและมีประโยชน์ต่อร่างกายยังมีมันม่วงฝายเป็นเครื่องเคียงจัดเสิร์ฟพร้อมไวน์แดงที่มาจากการหมักองุ่นแดงการจัดวางเมนูเริ่มจากการวางจานดินเนอร์เพลทไว้ตรงกลาง1 ใบนำแผ่นใบตองรองไว้บนจานและตามด้วยวางเบอร์เกอร์อยู่ด้านบนของแผ่นใบตองโรยผักชีไว้บนหน้าของตัวเบอร์เกอร์เพื่อความสวยงามจัดวางมันม่วงฝายเป็นเครื่องเคียงเพื่อทานคู่กับเบอร์เกอร์และในส่วนทางด้านขวามือเยื้องไปทางช้อนวางจะวางแก้วไวน์เอาไว้รูปแบบภาชนะที่ใช้เลือกใช้ภาชนะด้วยจานดินเนอร์เพลทขนาด 10-12 นิ้วและด้านข้างจานมีการจัดวางช้อนกับซ่อมที่ใช้รับประทานอาหารโดยด้านข้างฝั่งขวาจะวางมีดดินเนอร์ไนท์และภาชนะของตัวแก้วไวน์จะใช้เป็นแก้วพิโนนัวเป็นรูปแบบทรงบอลลูนค่ะเมนูที่5มังกี้ครีมไอศกรีมพุทราจีนบัวลอยเสียบไม้บัวลอยเป็นขนมหวานของไทยที่มีมานานแต่โบราณมักทำขึ้นในงานสำคัญต่างๆทางเราจึงนำบัวลอยมาทำเป็นขนมหวานทานคู่กับไอศกรีมพุทราจีนและราดด้วยน้ำกะทิจะได้ความอร่อยที่ลงตัวและได้รับรู้ถึงความหอมของงาที่โรยอยู่ด้านบนนอกจากนี้เราก็ยังมีการออกแบบให้เข้ากับยุคสมัยโดยการนำบัวลอยมาทำเป็นรูปแบบเสียบไม้เพื่อให้ง่ายต่อการทานและเปิดประสบการณ์ทานบัวลอยรูปแบบใหม่โดยการจัดวางเมนูเริ่มจากการวางจานดินเนอร์เพลทไว้ตรงกลาง1 ใบนำแผ่นใบตองรองไว้บนจานให้สวยงามนำบัวลอยเสียบไม้2 ไม้วางลงบนจานตามด้วยวางไอศกรีมพุทราจำนวน2 ลูกทางด้านขวามือบนของจานและทางด้านซ้ายมือวางถ้วยซอสโบ๊ทแอนด์ซอสเซอร์ที่ใส่น้ำกะทิอยู่ด้านในถ้วยและโรยงาด้านบนบัวลอยเป็นอันเสร็จสิ้นรูปแบบภาชนะที่ใช้เลือกใช้ภาชนะด้วยจานดินเนอร์เพลทขนาด 10-12 นิ้วไม่มีลวดลายในส่วนทางด้านซ้ายมือวางถ้วยซอสโบ๊ทแอนด์ซอสเซอร์ที่ใส่น้ำกะทิและทางด้านขวามือมีการจัดวางช้อนดิเมสทอร์สปูนไว้ข้างจานค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการกับคาร์บอนไทยเรสเตอรองคาร์บอนไทยเรสเตอรองหวังว่าทุกท่านได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ดีและความรู้สึกพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับวันนี้คาร์บอนไทยเรสเตอรองขอขอบคุณค่ะ